ความรู้สึกที่ดีที่เคยมีให้กันทำไมเธอมาทำไมโอ้ฉันรู้เพียงแค่ไม่ว่าฉันทรมานเพียงพอ ปูค่ะปูค่ะปูเอาอะไรดีคะปลาไม่มีกำลังจะทอดเลยค่ะตั้งมาตรงนี้อะไรมาช่วยยกนี้นะยกหม้อเนี่ยมันจะได้ยินเหรอคะถ้าวันนี้เดี๋ยวเรามาทำปลาท่องโกนะคะ เป็นปลาท่องโกเกี๊ยวของร้านน้ำเต้าหู้แม่มดนะคะจะไปประจำแม่มดแล้วนะนี่เราจะปั้นตะเกียบแบบนี้เลยนะคะคือร้านอื่นมันจะเป็นแบบว่าเป็นปลาท่องโกคู่ใช่ไหมคะแต่ว่าร้านน้ำเต้าหู้ของหนูจะเป็นปลาท่องโกแบบไขว้กันนะคะเป็นแบบเกี๊ยวนะคะอันนี้นะคะคือเครื่องน้ำเต้าหู้นะคะแล้วก็จะมีน้ำเต้าถึงนะคะน้ำเต้าหู้ร้านหนูนะคะจะใส่4 อย่าง
10 บาทนะคะก็คือจะมีแมงลักทุกอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้คือเครื่องเต้าถึงนะคะก็จะมีถั่วแดงแปะก๊วยวุ้นแดงนะคะ แล้วก็ลำไยมันลูกจากแล้วก็อันนี้เป็นวุ้นลูกตาลนะคะ อันนี้เป็นเฉาก๊วยอันนี้ฟักทองแล้วก็มีวุ้นเขียวนะคะ อันนี้คือน้ำเต้าหู้ของเรานะคะ เป็นน้ำเต้าหู้ใบเตยนะคะ เป็นถั่วเหลือง100%นะคะข้นๆแบบนี้เลยค่ะไม่ต้องพูดกับเพื่อนว่ากันครับสิเก่ากับใหญ่เหมือนกัน ไม่เหรอ ถูกหวยเลี้ยงไข่น้ำมันเลี้ยงลี่แหละ ใครจะเลี้ยง เลี้ยงไอ้ลี่เนี่ยเลี้ยงคือแล้ว อันนี้คือถุงละ15 บาทนะคะ อันนี้ช้อนกับรอดอยู่ฝั่งนี้ ขายได้กี่วันแล้วครับ มาที่เนี่ยน่าจะ2-3 อาทิตย์แล้วค่ะ3 เมนูของร้านหนูนะคะจะมีหลากหลายมากแล้วก็ถ้าเขาเรียกอะไรอะสนใจมาซื้อมาชิมหนูได้นะคะ หนูมีอยู่ทั้งหมด2 สาขานะคะ สาขาแรกที่ตลาดนัดพระแท่นนะคะ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งคือเซเว่นวัดเขานะคะ ชื่อร้านน้ำเต้าหู้แม่มดนะคะ มีช่องทางการติดต่อทาง Facebook TikTok แล้วก็เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ไลน์นะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมาอุดหนุนหนูด้วยนะ